เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไปสวดจากพระพักตร์ทุกเช้าค่ำไปครอบวิมานไว้เป็นบารมีสวดมนต์กันไว้ดีกว่าหลวงปู่ท่านสอนสมาทานศีลเพราะอาจพลาดเผลอศีลทั้งห้าข้อนี้ไปแล้วจะให้ใครมาลบล้างกันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเกิดทุกข์ดับร้อนเป็นกรรมหมุนไปเพื่อว่าพรุ่งนี้สิ้นชีวิตจากโลกนี้ไปก็ใครเล่าใครจะยิ่งใหญ่เกินกันสวดมนต์วันนี้กันเถิดบทจากพระพักตร์สัพเพทั่วกันแล้วแผ่เมตตานี้ให้ได้ทุกวันเหลือแต่จะทำปิดกรรมขึ้นพรหมกันไปวันดีเรามาเจอกันที่พรหมโลกคุยกันทุกวันนะยกเว้นวันศุกร์เสาร์2 วันถ้าไม่ขี้เกียจก็จะเจอถ้าขยันก็ไม่เจอถ้าขี้เกียจก็เจอถ้าขยันก็ไม่เจอทางออกไม่ถูกชั้นพรหมที่จริงหลวงพ่อท่านให้เราไปพรหมตั้งแต่เริ่มกราบพระแล้วเกาะพระไปถ้าจิตอยู่กับพระเนี่ยมันจะไม่มีคลื่นอื่นมาแทรกได้ตั้งแต่เราเริ่มนั่งคุกเข่าแล้วมองภาพพระถวายชีวิตเรากราบช่วงที่กราบเราจะบันทึกภาพพระที่เรากราบตาเราเป็นบันทึกภาพเพราะดวงตานะมันเป็นหน้าต่างของดวงใจนะเอากราบนะพระท่านเข้าไปที่ใจเราซึ่งจะนิดหน่อยสักพักก็หายนะแกก็ทุกวันเพราะเราจะกราบก่อนนอนเราก็กราบตื่นนอนเราก็กราบเริ่มแล้วเราเริ่มแล้วเวลาเราในอนาคตเรากำลังกราบพระที่ไหนเราจะวิ่งไปกราบสถานที่ที่เรากราบอยู่เรามีรูปมีนามนะแล้วพระที่เรากราบก็มีรูปแล้วก็มีนามนามธรรมของพระพุทธรูปก็คือบารมีของท่านทีนี้เรากราบไปกราบพระที่ไหนท่านบันทึกเรานะเสียงสวดด้วยนะจริงๆนะตอนที่หลวงตาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหเชื่อสนิทเลยเวลามีคนเอาเหรียญไปท่านดูนะสมัยนั้นนะเราจะเพลินกันตอนประมาณวันศุกร์จะนัดกันไปกราบท่านไปคุยเรื่องนี้เรื่องศาสตร์ท่านนะมีคนเอาเหรียญมาให้ท่านดูท่านก็ให้นั่งดูในเหรียญนะเชื่อไหมว่ามันบรรจุเหตุการณ์ที่คณาจารย์ทั้งหลายอธิษฐานจิตทุกองค์แม้แต่เสียงสวดคิดดูว่าเหรียญเป็นหมื่นเป็นพันเหรียญพอลองพิธีเป็นยังไงบันทึกอยู่ในเหรียญเลยบันทึกอยู่ในเหรียญแล้วนะ สุดยอดเลย
ไม่ได้ว่าเองอยู่กับพระนะพระท่านไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หรอกกลัวท่านจะมาเป็นพระได้เนี่ยต้องใช้เวลาเวียนว่ายตายเกิดประมาณเท่าไหร่ไม่นับพระเจ้านะท่านบอกพระเจ้าบารมีท่านรวมไปแล้วเนี่ยท่านก็ไม่เกิดอ่ะแต่ท่านไม่เกิดท่านก็ไม่เอาบารมีที่ท่านไม่เอาไปด้วยนะยังอยู่ในโลกนะดังนั้นบารมีของพระเจ้าในอดีตตั้งแต่องค์ปฐมมานะถึงองค์ปัจจุบันนะมันจะยังซ้อนๆไปหมดก็เหมือนกรรมเราอะกรรมเราที่ทำในอดีตนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมอะไรไว้ก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่จิตเราเป็นตัวบันทึกไงเพราะนั้นบางคนก็เดี๋ยวเป็นหญิงเป็นชายเป็นชายเป็นหญิงบ้างนะนี่มันพิสูจน์ได้นะพุทธศาสตร์นะไม่ใช่พูดกันลอยๆนะไม่ใช่พุทธศาสตร์มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมันเป็นธรรมชาติถ้าเราไม่เป็นธรรมชาติเราเป็นเรื่องของความเป็นจริงสมัยนั้นเราจะไปหาท่านตอนทุ่มตอน6 โมงนัดกันไปจนลูกศิษย์คณะอื่นก็ยังบอกเดี๋ยวรบกวนหลวงพ่อตอนหลังหลายปีแล้วท่านก็เลยให้หลวงพ่อเข้ากุฏิเลย6 โมงเย็นให้หลวงพ่อท่านเข้าสมัยที่ไปคุยกับท่านนะดึกดื่นยังอยู่นะ4-5 ทุ่มท่านบอกถึงลาท่านก็บอกหลวงไปคุยกันก่อนอะไรประมาณนี้ท่านก็จะอธิบายให้ฟังเรื่องพลังงานนะสิ่งที่เราทำคือกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมตลอดทุกลมหายใจเข้าออกนะบันทึกตลอดเลยขนาดนอนยังบันทึกเลยนอนเนี่ยใครฝันเนี่ยก็คือบันทึกใครไม่ฝันนั่นก็คือพักการพักจิตจริงๆมันมี2 อย่างนอนเนี่ยไม่ฝันก็คือพักเช้ามาจากกระปี้กระเป๋าแล้วก็นั่งสวดมนต์นี่แหละสวดมนต์ภาวนานะเลยผมเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ได้สวดแล้วมันหายไปแล้วนั่นคือพักเกิดมาเคยพักไหมล่ะไม่เคยพักตอนหลับนี่แหละส่วนใหญ่แล้วคนในยุคนี้บางทีไม่พักด้วยขนาดไม่ฝันนะยังละเมอบางคนตื่นขึ้นมาบอกไม่รู้ไปไหนเขาถามว่าเมื่อคืนละเมอนะบอกไม่รู้เรื่องอะไรไปนะจิตมันไปนะไม่ใช่มันไม่ไปมันไม่อยู่นะจิตนะมันเกิดดับตลอดเวลาทุกลมหายใจก็ออกเกิดดับทุกความคิดของเราคิดโน่นคิดนี่คิดนั่นคิดจากอดีตไปปัจจุบันยังไม่บอกคิดไปอนาคตไม่มาถึงนั่นนั้นท่านถึงบอกพลังงานไม่สูญไปจากโลกนั้นเวลาเรากราบพระเนี่ยตั้งใจกราบนะท่านบอกไปถึงวัดก็กราบมัดไม่ต้องรีบหรอกท่านบอกไม่ต้องรีบกราบหรอกแล้วไม่ต้องรีบตายด้วยแล้วไม่ต้องรีบแก่ด้วยท่านบอกนั่งคุกเข่าแล้วก็มองภาพท่านจะกราบโดยกายหรือจากทั้งจิตก็ได้ทั้งจิตก็ได้โดยน้อมกราบถ้ากราบทางกายก็ได้พร้อมกับจิตพร้อมกับรูปพร้อมกับนามประมาณนี้เพราะนั้นสมัยก่อนเนี่ยเวลาไปหาท่านก็จะคุยเรื่องนั้นลองคิดดูเหรียญเดียวเนี่ยมันอยู่ในหลังนะมันอยู่ในกล่องซึ่งคณาจารย์เขาล้อมรอบมาแล้วเหรียญอยู่ในกล่องคิดดูว่าเวลาเขาทำพิธีกี่พันกี่หมื่นเหรียญทุกเหรียญบันทึกอยู่นะเวลาท่านให้ดูเนี่ยท่านให้ดูทุกคนนะท่านก็จะถามทุกคนมันเป็นยังไงแต่ท่านไม่ได้ถามหลวงตาเพราะหลวงตามองไม่เห็นสมัยนั้นเราพูดถึงทีนี้ความเชื่อเราก็เกิด
จะไปหาท่านบ่อยๆท่านเล่นเรื่องอยู่กับพระท่านเล่นเรื่องสวดมนต์นะเป็นหลักนะครับพอในพุทธธรรมอยู่ในพระนะแม้แต่อาชีพทั้งหมดนะอยู่ในนั่นหมดนะเมื่อก่อนที่จะเป็นพระได้ลองคิดดูท่านเวียนว่ายตายเกิดกี่ภพกี่ชาตินับได้ไหมไม่ได้ท่านบันทึกไว้ตอนที่รูปลักษณ์เนี่ยรูปท่านมันก็เป็นสื่อพลังงานไม่ใช่พลังงานท่านอย่างเดียวนะเนี่ยวัดทำพลังงานเนี่ยแล้วคนมากราบทุกวันบันทึกไว้ทุกวันรูปท่านบันทึกกันในอนาคตนะถ้าคนฝึกจริงๆไม่จุ้งกับอะไรเลยนะเพียงแต่เพื่อนมันถามเพียงแต่เพื่อนหาเพื่อนเฮ้ยกูไปถ้ำมึงหน้าว่ะถ้ำกูไปกราบหลวงปู่มาภาพจะขึ้นเลยภาพเขาอาจจะขึ้นเลยภาพที่เขาพูดอาจจะขึ้นเลยมึงไปอธิษฐานอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือศาสตร์หลวงปู่คือประโยชน์มหาศาลเลยแต่น่าเสียดายคนฝึกมัวได้ทำอะไรไม่รู้จริงไม่ตุไม่เอาจริงมันบอกไม่จริงเองก็ไม่ได้ของจริงบางคนมาเพื่อต้องการอะไรเราบริการทุกระดับประทับใจกินนอนสวดมนต์เลยประทับใจไหมท่านจะไปอยู่ที่ไหนในโลกนะเหมือนที่สร้างมังนาและสาขาใช่ไหมต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างฝึกมีเรื่องไหมตุ๊ไม่มีทุกคนต้องการฝึกเพื่อไปใช้ชีวิตไม่ได้ชาติเดียวนะชีวิตเนี่ยไม่ได้ชาติเดียวนะบอกก่อนมันจะเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดฝึกชาติเดียวนี่แหละจะบอกฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าขยันหน่อยเนี่ยมันก็จะรู้เรากำลังจะพอตัดภพชาติในชาตินี้ไหมรู้นะเนี่ยฝึกทุกวันเพราะแก่ขึ้นทุกวันฝึกไม่หยุดนะใช่ไหมโยมไม่หยุดเลยพอจิตขึ้นพรหมขึ้นไปพรหมแล้วเนี่ยคือไม่รำคาญแล้วล่ะชั้นพรหมมีแรกๆเนี่ยไม่รำคาญไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงไม่รำคาญทางตาหูจมูกลิ้นกายถึงรำคาญก็ไม่นานทีนี้รำคาญไม่นานสักพักฝึกต่อไปเรื่อยๆนะมันก็จะฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้สามารถจะปิดหูสามารถจะปิดตาสามารถจะปิดรูปรสกลิ่นเสียงได้ว่าอย่างท่านผมนิ่งสนิทยังได้แต่ไม่ต้องเบานะมันต้องไม่รำคาญก่อนก็จบหลักสูตรพุทธศาสตร์แล้วมันเป็นทางแยกเราจะบอกนี่คือฐานทุกคนต้องผ่านไม่ผ่านไม่ได้คนจะไม่เกิดมันต้องผ่านพรหมเพราะชั้นพรหมเป็นชั้นที่ไม่มีเพศเลยพรหมเข้าไปเลยรูปของพรหมขึ้นไปมันก็เป็นดินแดนที่ไม่เกิดอะไรทั้งหลายดินแดนที่ไม่เกิดมันพิสูจน์ได้ด้วยนะไม่ใช่พูดลอยๆมันเป็นเมืองแก้วสมัยที่ฝึกกับท่านเนี่ยท่านให้ไปดูแต่ว่าเองไปดูแล้วเนี่ยเองดูไม่ได้หรอกท่านบอกไปโดยกำลังท่านนะไม่ใช่เราไปเองนะไม่ใช่ท่านอยู่นั้นไปได้หมดยกเว้นข้างล่างเขาไม่ไปเลยทีนี้ความเชื่อเราก็เกิดขึ้นเรื่อยๆลองคิดดูไอ้ตุ๊จะหยุดไหมถ้าว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันน่ากลัวตรงไหนใช่ไหมเองกลัวเองก็ตายเองไม่กลัวเองก็ตายเองจะรู้ไม่ตายเมื่อไหร่ไม่รู้ อย่างน้อยๆเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆกันมีความรู้สึกมาเวลามีปัญหาในเรื่องชีวิตของตัวเองมันมีความรู้สึกแน่นอนแล้ว
แน่นอนไม่มีใครไม่มีความรู้สึกหรอกคนที่ไม่มีความรู้สึกคนบ้าแล้วหรือไม่กับพระอรหันต์นะแต่มันเป็นความรู้สึกทางโลกความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงโลกล้วนๆยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยวัตถุเนี่ยล้วนเลยไปไหนก็วัตถุติดวัตถุทีนี้เรามาพักใหม่พักกายพักจิตฝึกมันฝึกให้มันรู้น่าเสียดายนะบางคนเนี่ยไปเล่นอะไรก็ไม่รู้ซึ่งไม่มีประโยชน์กับตัวเองมันต้องเข้าใจว่าชีวิตเนี้ยมันอยู่ไม่กี่วันแล้วแก่มาเนี่ยเราจะอาศัยอะไรมีคนถามว่าผมฝึกกรรมฐานผมสวดมนต์ไหว้พระกับหลวงพ่อแล้วแก่แล้วผมจะไปไหนบอกเอาไอ้นี่บอกเองไม่รู้หรือไงที่ข้าให้ฝึกเนี่ยนั่นคือเลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีวิตเองไม่พอเลี้ยงชีวิตมนุษย์สัตว์วิญญาณที่ไปไหนเองก็เป็นผู้มีประโยชน์นะเพราะชั้นพรหมเป็นชั้นที่ไม่มีเพศมันผ่านอารมณ์บ่อมันผ่านพลังงานสามารถจะน้อมพลังงานทั้งหมดที่ท่านทิ้งไว้ในโลกตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้าลองคิดดูเลยหมกบารมีพระศรีเนี่ยองค์เดียวก็เหลือแล้วในยุคนี้เพราะพระศรีท่านสร้างบารมีอุริยสิกะซึ่งนานมากเลยนานก็องค์ปัจจุบันเนี่ย2-3 เท่าองค์ปัจจุบันเนี่ย20องค์ก่อนเนี่ย40พระศรีเนี่ยงอกเข้าไป60-80หรอกเพราะท่านต้องการเวลาท่านรวมบารมีท่านต้องการมนุษย์เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมีโรคเกิดกับโรคตายอย่างเดียวเลยนี่คือเจตนาของพระศรีเจตนาของผู้ที่ปรารถนาวิริยะสิกะคือมันมีแต่ในอดีตจังหลายองค์พระพุทธเจ้ามันมี3 ระดับมีปัญญาศรัทธาวิริยะไปจากมนุษย์เนี่ยมนุษย์อย่างเราเนี่ยตาดำๆอย่างเราส่วนคนไหว้ฟ้านี่แหละอย่าไปประมาทตัวเองจะบอกผู้หญิงก็ปรารถนาได้ผู้ชายก็ปรารถนาได้เพราะมันเปลี่ยนแปลงไปได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะอย่าไปประมาททำว่าเองกันไหนจะเกิดตายอยู่แล้วมันต้องเกิดแล้วมันต้องตายอย่าไปติดโลกจังหวะโลกมันไม่แน่นอนโลกเราเนี่ยตำแหน่งในโลกเราไม่ใช่ของใครนะต้องบอกของมนุษย์สัตว์วิญญาณที่เรียนว่าการเกิดทุกคนสามารถจะเอามาเป็นประโยชน์ในภพชาติที่เกิดได้ไม่ใช่เอาไปได้นะเอามาอาศัยเรียกว่าสมบัติพัดกันชนนั่นแหละที่ว่าถ้าฝึกไม่สร้างค่านะท่านบอกเองต้องเป็นผู้นำเขาอยู่แล้วในอนาคตเป็นผู้นำเขาด้วยไม่ใช่นำเขาชาติเดียวกูก็หายไปเลยไม่ใช่นะความเคยชินความเคยชินพยายามห่างอย่างน้อยๆเนี่ยเวลานอนเนี่ยต้องสวดให้หลับสวดมนต์ให้หลับนะเราต้องการให้จิตเราอยู่กับพระแล้วเราจะไม่ฝันร้ายทีนี้เวลาเรากราบพระทุกครั้งถวายชีวิตทุกครั้งเรามอบผ้าป้ายทุกครั้งในอนาคตเรื่อยๆไม่หยุดเนี่ยเราเห็นพระไกลๆเราก็มีความรู้สึกนะเห็นพระไกลๆมีความรู้สึกเลยนั่งฟุกมองพระมีความรู้สึกแล้วถวายชีวิตมันไม่ใช่ภาพบางคนไม่มีภาพบางคนก็จะเห็นภาพเริ่มจากความรู้สึกเนี่ยถ้าฝึกไปเรื่อยๆมันก็เป็นภาพที่เราต้องการเลยภาพที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเราเนี่ยประมาณนั้นอย่าว่านั้นเลยท่านบอกขนาดคุยเรื่องธรรมะคุยเรื่องพระมันก็จะมีความรู้สึกถ้าคุยเรื่องโลกเรื่องที่ไม่ได้เรื่องในเรามันจะ
เฉยๆละเหมือนกันกับยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าคุยเรื่องโลกรู้สึกทันทีเลยถ้าคุยเรื่องธรรมะถ้าคุยเรื่องพระเฉยเลยถ้าร้องเพลงสัมผัสเพลงรู้สึกทันทีใช่ไหมล่ะถ้ามาสวดมนต์ยากจะมีความรู้สึกยากนะต้องใช้เวลาแต่ว่าหนีจากโลกก็คืออยู่กับธรรมอยู่กับธรรมก็อยู่กรรมฐานมันก็ต้องห่างจากโลกใช่ไหมล่ะธรรมชาติที่เห็นชัดๆแล้วถ้าเราห่างจากโลกมันก็อยู่กับธรรมเพราะเราสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปเรื่อยๆลองคิดดูนะฝึกสักตอนนี้รู้ฝึกตอนนี้อายุ30 4 5 6โอ้โลกกับธรรมไปด้วยกันเลยเพราะโลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกันมันจะมองเป็นสองด้านได้เลยชีวิตจะเป็นบวกเลยนี่ง่ายๆเป็นยากอะไรพูดถึงง่ายมากเลยแต่เราเพลินทางโลกเกินไปกระแสโลกเรายาวบางวันไม่ยอมเปลี่ยนกระแสไม่ยอมเปลี่ยนมาสวดมนต์ไม่ยอมเปลี่ยนมาแผ่เมตตาไม่ยอมเปลี่ยนมาพิจารณาไม่ยอมไปทางโลกก็ไปเลยเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงลองคิดดูคลื่นมันไปไหนล่ะคลื่นชีวิตเรานะเพราะจิตเป็นตัวนำมาเราดูทางโลกเนี่ยเวลาเราดูเกินเนี่ยเราก็มีอาการนะเราดูเพลงเศร้าแล้วก็มีความเศร้านะเราดูหนังเศร้าบางทีเราน้ำตาเราก็เศร้าน้ำตาไหนอีกธรรมะเหมือนกันถ้าเราห่างจากโลกมาเรามาสวดมนต์ภาวนาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำที่เขาไม่ได้ทำอะไรอยู่กับพระนี่แหละถ้าใครหลอกพระก็อยู่กับพระสวดมนต์ไปพิจารณาไปความรู้สึกโลกมันห่างความรู้สึกขึ้นของพระเข้ามาตลอดมันก็ยาวในโลกในธรรมะเหมือนที่อื่นเรียนทั้งโลกเองเรียนทั้งโลกเองขยันยังไงก็เองก็ไปสุดเลยนะสุดเท่าไหร่โลกโตเรียนโลกเนี่ยสุดจริงๆเลยสุดจริงๆก็คือรวยเรียนทั้งธรรมสุดๆเลยนะก็คืออยากเป็นอะไรก็ได้อยากเป็นหัวหน้าอยากเป็นผู้เจ้าก็ได้อยากเป็นพระปัจเจกก็ได้อยากเป็นพระอรหันต์ก็ได้ไม่เกิดก็ได้เป็นผู้ที่มีประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับวัดเห็นว่าอาจารย์เกิดไอ้พวกที่ติดโลกมันต้องมาอาศัยเราใช่ไหมล่ะโตเนี่ยมันมีปัญหาทางโลกมันก็มาหาเรามาถามเราท่านบอกว่าทำไมไม่ฝึกสมัยอยู่กับท่านเมื่อก่อนเนี่ยพวกสินแสพวกหมอดูพวกอะไรมาดูท่านหลวงพ่อเนี่ยแสงสว่างเข้าตลอดเวลาแสงสว่างของบุญเข้าตลอดเวลาบางคนก็บอกหลวงพ่อเนี่ยบุญน้ำไหลตลอดเวลาไหลออกเป็นเวลาคนก็บอกแสงสว่างพอมันไปแล้วมันก็รู้มันรู้แต่มันไม่ทำมันรู้ว่าข้ากับมันจะเป็นมนุษย์ด้วยกันทำได้ก็จริงใช่ไหมล่ะก็วันหลวงตาเจอท่านครั้งแรกท่านบอกเอ็งจะฆ่ามันก็ว่าเป็นเรื่องจะเกิดเหมือนกันเลยแหละจังหวะแต่เองติดภพชาติติดรูปรสกลิ่นเสียงบางภพชาติเองก็หายไปเลยนั่นเขาเรียกว่าท่านบอกว่าเองติดภูมิพวกที่ติดรูปรสกลิ่นกลิ่นเสียงอยู่นี่นะทั้งหมดที่เราเห็นนี่คือผู้ที่ตกภูมินะบอกไว้ก่อนตกภูมิแน่ๆเลยถ้ามันไม่ว่าไหว้พระสวดมนต์นะมันตายแล้วไม่มีกำหนดอะไร
มันไปไหนได้ไหมต่อให้มันใหญ่ขนาดไหนต่อให้มันเล็กขนาดไหนต่อให้มันรวยขนาดไหนนะยากมีจนยังไงมึงตกภูมิแน่นอนใช่ไหมล่ะเวลาตายตกภูมิแน่นอนจะไปยินดียินร้ายกันมาทำไมเรามาสวดมนต์เรามาฝึกฐานเราไปไกลในอนาคตถึงสุขเราก็ไม่ติดถึงมีทุกข์เราก็เข้าใจเรื่องการบรรเทาทุกข์เพราะโลกมันไม่ใช่ของใครมันเวียนไปเวียนมาเวียนมาเวียนไปเนี่ยใช่ไหมล่ะโจ้นี่คือความเป็นจริงของพุทธศาสนาต้องเรียนเข้าใจต้องเชื่อใช่ไหมเชื่อต้องพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วไม่เชื่อแล้วนี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วท่านบอกตามเป็นจริงเลยว่ามนุษย์ในโลกเนี่ยสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเกิดมาแล้วมีคนไม่ตายมีไหมไม่มีขนาดฝึกอายุ1,000-2,000 ปีมนุษย์เนี่ยยังไม่อยู่นะไม่อยู่เพราะว่าโลกนี้มันไม่ใช่ของใครท่านถึงให้ฝึกไว้เพื่อจะเป็นประโยชน์กับตัวเองเพื่อเป็นประโยชน์กับสรรพสัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตเนี่ยฝึกชาติเนี่ยเดี๋ยวจะแจกเชื่อแล้วมันเกิดนะทนทำความดีข้างหลังแล้วก็กินนอนสวดมนต์ต่อลงมาข้างล่างหน่อยนึงตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีข้างหน้าก็เป็นลูกเป็นตาเขียนวิทยะทโล17แล้ว770เอาหัวมันหายข้างนึงได้70ประมาณนั้นแหละเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนะตอนที่ท่านออกมานี่นะท่านจ้างเด็กรู้เปล่าจ้างเด็กมาสวดมนต์ที่กุฏิท่านคือหลวงพ่อท่านไม่ออกจากกุฏินะไม่ใช่ออกไม่ได้ออกบริเวณแถวนั้นไม่ได้ออกไปไหนเลยลงไปบวชก็ประมาณปีละครั้งแต่ลุงก็ไม่เคยไปตอนที่ท่านลองคิดดูเลยมันก็เด็กก็มาที่พระเจ้ามันมาสวดมนต์ท่านก็เปิดให้มันดูเปิดนกสวรรค์ไปดูมันก็ไปบอกพ่อแม่พ่อแม่มันมาสวดมนต์ดูตลาดเอาเด็กมาเล่นอะไรพวกนี้มันเป็นสวดมนต์เด็กมาสวดมนต์เดี๋ยวพาไปดูโน่นดูนี่ไปดูญาติเขาอะไรล่ะที่ตายมันไปไหนโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เพราะหลวงพ่อบารมีท่านเต็มเวลาท่านพูดมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นภาพของความนั่นแหละคือ